ล้อแม็กคู่ละ900ค่ะที่ไหนไม่ขายที่นี่ขายมาเดี๋ยวพาดูนะคะลูกค้ารอบนี้งานเหมาล้อแม็กมาลงโซนคลองถมนะใครมาหน้าร้านหนูให้เลยคู่ละ900นะคะงบน้อยงบประหยัดจัดได้นะลูกค้านี่เป็นแบบนี้โอ้โหยังไม่เห็นแป๊บหนึ่งนี่ตามนี้เลยนะคะลูกค้ามันจะมีโอฟิโนนะคะแล้วก็จะมีพวกคิกนะคะลูกค้าสนใจนะคะเข้ามาเลือกที่หน้าร้านได้นะคะอย่าช้าอดหมดนะบอกก่อนนะคะลูกค้ารับเองนะคะมาเลือกหน้าร้านเองลูกค้าเอาไปเลยคู่ละ900บาทนี่งานเป็นคู่แบบนี้นะขายตามสภาพนะคะลูกค้าราคานี้อยากได้แบบไหนถ้ามาหน้าร้านเอาเลยเลือกเอาเลยนะคะจะเอาสวยไม่สวยสำหรับทำทรงทำสีนะคะลูกค้าเลือกได้900ทุกคู่นะคะใครสนใจนะคะลูกค้าจับ Google Map บอยใบชอบภาษาอังกฤษได้เลยนะร้านอยู่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะคะลูกค้าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด8โมงเช้าถึง5โมงเย็นใครสนใจรีบมาเลือกนะบอกเลยว่าเช้าอดหมดแน่900ทุกคู่จ้า